รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับรายการที่น้องๆจะได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้ทั้งความรู้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่เมาส์ก็ยังอยู่ที่โรงเรียนสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับแล้วก็ยังอยู่น้องแพรใหม่นะฮะเมื่อคราวที่แล้วนะครับเราติววิชา A Level สังคมศึกษาไปนะครับกับครูพี่แกงส้มเป็นยังไงบ้างจ๊ะเล่าให้ฟังหน่อยก็รู้สึกว่าจริงๆวิชาสังคมเหมือนจะเป็นเรื่องที่รู้อยู่ทั่วไปอยู่แล้วค่ะแต่พอได้เรียนกับครูพี่แกงส้มรู้สึกว่าเขาทำให้มันพิเศษมากขึ้นแล้วก็น่าสนใจได้มากขึ้นค่ะเขาก็แชร์ความรู้แล้วก็เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เรายังแบบนี้ทำได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พูดไปนะครับคือ EP 1นะครับวันนี้นะครับก็จะมี EP 2นะครับสำหรับวิชา A Level นะครับสังคมศึกษากับพี่แกงส้มนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปติวกันต่อได้เลยจ้าสวัสดีครับพบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับและก็สัปดาห์นี้ครับคุณครูแกงส้มอยู่ที่โรงเรียนกรุงเทพมหานครครับเด็กๆครับวันนี้เรายังคงอยู่ในบรรยากาศของการเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับเหมือนเดิมเลยครับก่อนเรียนเด็กๆสามารถดาวน์โหลดเอกสารการเรียนได้ที่ www.etvthai.tv ครับวันนี้เนี่ยเราจะยังคงอยู่ในบรรยากาศของการเรียนกฎหมายครับแล้วดูโจทย์ข้อที่5ครับข้อที่5เนี่ยคุณครูบอกได้เลยนะเราสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยข้อที่5เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาปรับใช้เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะต้องมีแบบเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดสรรปันส่วนมรดกเนี่ยแน่ๆคุณครูแกงส้มให้เด็กๆอ่านโจทย์ข้อ5ก่อนคุณครูแกงส้มให้เด็กๆทั้งห้องส่งและทางบ้านเนี่ยอ่านโจทย์ข้อ5นะครับระหว่างนี้คุณครูแกงส้มเนี่ยอ่านโจทย์ให้เด็กทางบ้านฟังด้วยเนาะนายเดชาสมรสกับนางสมศรีมีบุตรด้วยกัน2 คนซึ่งก็คือนางสาวใจรักและนางสาวมาลีนายเดชามีบิดาชื่อนายวีระซึ่งยังมีชีวิตอยู่นายเดชาเนี่ยทำงานรับราชการส่วนนางสมศรีเนี่ยไม่ได้ประกอบอาชีพและก็ไม่ได้มีรายได้แต่เป็นแม่บ้านคอยช่วยดูแลงานบ้านให้แก่ครอบครัวต่อมาเมื่อนายเดชาตายมีทรัพย์สินซึ่งเป็นสินสมรสเหลือเป็นจำนวน1 ล้านบาทไม่มีหนี้สินนางสมศรีจะมีสิทธิ์ในเงินที่เหลือของนายเดชาจำนวนเท่าไหร่ถ้าสมมติคุณครูยังไม่สอนเด็กๆตอบอะไรดีครับเด็กๆว่ามีสิทธิ์ในทรัพย์สินนี้เท่าไหร่ดีไหนใครอยู่ทีม1 ล้านยกมือหน่อยเร็ว1 ล้านใครอยู่ทีม 625,000 ยกมือครับ1 คน2 คนใครอยู่ทีม 500,000ส่วนใหญ่ใครอยู่ทีม 250,000 กระจัดกระจายเนาะโอเคงั้นคุณครูแกงส้มเริ่มสอนชีวิตของเรา1 ชีวิตพอจบสิ้นไปเนี่ยสินทรัพย์ของเราครับมันจะง่ายมากเลยถ้าหากว่าเราเขียนพินัยกรรมไว้ซึ่งขอถามความรู้เรื่องพินัยกรรมหน่อยเร็วเด็กๆตอบคุณครูแกงส้มเราจะสามารถทำพินัยกรรมได้ตอนอายุกี่ปีขึ้นไปถูกต้องเราสามารถทำพินัยกรรมได้ตอนอายุ15 ปีขึ้นไปแต่กรณีที่เราเนี่ยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ทีเนี้ยมันจะต้องเป็นไปตามกฎหมายแล้ว
มันคือเรื่องของการแบ่งมรดกแล้วเราจะต้องเอาสินทรัพย์ของผู้ตายเนี่ยมาจัดแบ่งมรดกแต่ก่อนแบ่งมรดกสิ่งที่ต้องดูก่อนเลยก็คือให้ดูว่าผู้ตายนั้นน่ะมีคู่สมรสไหมซึ่งถ้าหากว่ามีคู่สมรสเนี่ยสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยก็คือการจัดแบ่งอะไรครับการจัดแบ่งสินส่วนตัวสินสมรสครับเด็กๆขึ้นหัวข้อนี้นิดนึงเรื่องสินส่วนตัวกับสินสมรสถ้าให้ครูแกงส้มเลือกจำครูจะจำสิ่งที่ง่ายที่สุดและสิ่งที่ง่ายที่สุดครับให้เด็กๆจำสินสมรสครับเด็กๆจดครับข้อที่ 1คือทรัพย์ทั้งหมดเลยแต่มีข้อแม้นะชายกับหญิงต้องจดทะเบียนสมรสกันนะครับเน้นนะที่เรากำลังคุยอยู่ตอนนี้ชายกับหญิงต้องจดทะเบียนสมรสกันนะคือ 1. ทรัพย์ที่ได้มาหลังการแต่งงานน่ะหลังการสมรสน่ะทั้งหมดเลยอะครับเด็กๆถือเป็นสินสมรสเน้นนะทรัพย์ที่ได้มาหลังการแต่งงานทั้งหมดเลยอะถือเป็นสินสมรสยกเว้นอย่างเดียวเท่านั้นดอกจันครับที่ถือเป็นสินส่วนตัวนั่นก็คือมรดกหมายความว่ายังไงครับเช่นครูแกงส้มเนาะสมมติคุณครูแกงส้มเป็นคนสอนหนังสือรายได้เดือนละ100,000 บาทส่วนภรรยาครูแกงส้มไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่บ้านเฉยๆดูแลลูกครูแกงส้มแต่งงานกันมีการหย่าขาดกัน1 เดือนเท่านั้นแหละพอ1 เดือน100,000 บาทเนี่ยครับถ้าหากว่าเหลือเท่าไหร่เงินส่วนนี้ต้องแบ่งกันครึ่งเพราะว่าทรัพย์ที่ได้หลังการแต่งงานถือเป็นสินสมรสทันไหมครับแต่ถ้าหากแต่งงานกันแล้วฝั่งภรรยาครูเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาอะครับยกมรดกให้เช่นเป็นอาคารพาณิชย์เช่นเป็นเงินคำถามครูมีสิทธิ์ในอาคารพาณิชย์นั้นไหมตอบเป็นครูแกงส้มไม่มีสิทธิ์เขาได้เป็นวัวมาครูมีสิทธิ์ในวัวนั้นไหมตอบเป็นครูแกงส้มสิ่งที่ต้องดอกจันคืออะไรข้อ 2ครับดอกผลของสินส่วนตัวถือเป็นสินสมรสกลับไปที่อาคารพาณิชย์ครับครูไม่ได้มีสิทธิ์ในอาคารพาณิชย์นั้นเนื่องจากว่าเป็นสินส่วนตัวของภรรยาแต่ถ้าภรรยาปล่อยเช่าเด็กครับรายได้ที่ได้จากการปล่อยเช่าถือเป็นสินสมรสทันที่คุณครูแกงส้มสอนไหมเอาใหม่นะภรรยาได้วัวมา40 ตัวครูไม่ได้มีสิทธิ์ในวัวนั้นเนื่องจากว่าเป็นสินส่วนตัวแต่พอวัวนั้นเนี่ยมันออกลูกมาลูกของวัวนั้นนะครับถือเป็นสินสมรสทันที่คุณครูแกงส้มสอนไหมแล้วจำแค่นี้พอส่วนที่เหลือทรัพย์ที่มีมาก่อนการแต่งงานของใช้ส่วนตัวของมั่นอันนั้นถือเป็นสินส่วนตัวหมดเลยโอเคไหมสินสมรสมีแค่นี้ทรัพย์ที่ได้มาหลังการแต่งงานยกเว้นอะไรครับขอเสียงดังยกเว้นอะไรครับและ2ก็คือดอกผลของสินส่วนตัวอันนี้เด็กทันไหมครับทันเนาะที่เหลือเป็นอะไรหมดเลยสินส่วนตัวหมดเลยโอเคทีนี้เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเงิน1 ล้านที่โจทย์ให้มาครึ่งหนึ่งต้องแบ่งให้ภรรยาก่อนแสดงว่าภรรยาเนี่ยได้ไปก่อนเท่าไหร่แน่ๆตอบเป็นครูแกงส้ม500,000ตัดข้อไหนออกก่อนแน่ๆข้อ5ใช่ไหมตัดข้อไหนออกก่อนแน่ๆข้อ4ถูกไหมครับขั้นต่ำเนี่ยต้องได้500,000แน่ๆแต่จะได้มากกว่านี้หรือเปล่าให้ไปดูเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งมรดกและเมื่อพูดถึงเรื่องการแบ่งมรดกเนี่ยคุณครูแกงส้มจะพูดถึงเรื่องของทายาทภาษากฎหมายอาจจะใช้คำยากแต่คุณครูแกงส้มอธิบายง่ายๆแบบนี้ละกันนะครูขออนุญาตแบ่งเองนะครับทายาทครูแยกเป็น2 ฝั่ง1ทายาทฝั่งที่เรียกว่าเป็นคู่สมรสนั่นก็คือภรรยาและ2ทายาทโดยธรรมฝั่งที่เรียกว่าฝั่งญาติโอเคนะ
1. ทายาทโดยธรรมก็คือคู่สมรสคือใครนะครับคือภรรยาและ 2. ทายาทโดยธรรมฝั่งญาติเริ่มจดครับซึ่งทายาทโดยธรรมฝั่งญาติเนี่ยมีอยู่6ลำดับด้วยกัน 1. ครับผู้สืบอะไรดีเร็วสืบทอดสืบสันดานก็คือลูกหลานเหลนลือลือโอเคนะลูกหลานเหลนลือแล้วก็ลือนะครับผมถ้ามากกว่าลือนี่ก็โอ้โหเยอะไปเนาะต่อแล้วยังมีลืออีกนะครับผม2จดครับบิดามารดาสิ่งที่คุณครูแกงส้มอยากให้ทุกคนทำคืออะไรรู้ไหมขีดเส้นใต้ครับผมถัดมาครับลำดับที่3ครับเด็กๆนั่นก็คือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันแล้วเอาเส้นสีแดงขีดแบ่งช่วยครูแกงส้มต่อนะลำดับ4ครับลำดับ4คือพี่น้องนะร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกันไหนลองบอกคุณครูแกงส้มหน่อยเร็ว3กับ4ต่างกันยังไงอ่ะใช่4คือร่วมกันอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะมีพ่อเดียวกันแต่แม่ต่างอาจจะมีแม่เดียวกันแต่ต่างพ่อแบบนี้ครับถัดมาครับลำดับ5ครับผม5นะ5คือปู่ย่าตายายแต่ว่าของคุณครูเขียนไม่พอและเด็กๆขีดแบ่งอย่าลืมขีดเส้นสีแดงนะครับปู่ย่าตายายแล้วขีดเส้นสีแดงและลำดับ6ครูแกงส้มเขียนตรงนี้นะทางด้านซ้ายมือนะครับนั่นก็คือลุงป้าน้าอาคุณครูแกงส้มมั่นใจมากว่าเด็กๆทุกคนในห้องนี้จำทายาทโดยทำฝั่งญาติได้6ลำดับลองไม่มองเอกสารไหมครูแกงส้มลบแล้วนะลองไม่มองเอกสารนะนั่งตัวตรงเต็มบรรทัด1 2 3ทายาทโดยทำฝั่งญาติลำดับที่1คือใครขอเสียงดังเลยลำดับที่1คือใครลำดับที่2คือใครบิดามารดาอย่าลืมขีดเส้นแบ่งลำดับที่3คือใครลำดับที่4คือใครลำดับที่5คือใครและลำดับที่6คือใครคุณครูแกงส้มมีคำถามละครเรื่องนี้นะตัวละครมีดังต่อไปนี้ครับมีภรรยามีลูกชายนะสมมตินะมีลูกชายมีลูกสาวมีใครอีกมีบุตรบุญธรรมมีใครอีกมีพ่อมีแม่มีน้องสาวโอ้โหเยอะมากมีญาติพี่น้องมีน้องชายมีใครอีกเร็วมีลุงมีปู่ประมาณนี้คำถามมีเงินอยู่500,000ใครในนี้ไม่ได้เขียนพินัยกรรมไว้ใครในนี้มีสิทธิ์รับมรดกบ้างตอบคุณครูแกงส้มคนแรกที่มีสิทธิ์แน่ๆคือใครตอบครูภรรยาหลังจากนั้นให้ไปดูทายาทโดยทำฝั่งญาติตอบคุณครูแกงส้มใครมีสิทธิ์อีกลำดับที่1คือใครผู้สืบสันดานเพราะนั้นลูกชายลูกสาวรวมถึงบุตรบุญธรรมมีสิทธิ์รับมรดกนะครับที่มีการจดทะเบียนเนาะลำดับที่1ผ่านแล้วลำดับที่2คือใครตอบครูบิดามารดาคือพ่อและแม่หนูจำได้ไหมลำดับ1และ2แล้วครูให้ขีดเส้นแบ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจบแค่นี้ครับแปลว่าน้องสาวที่เรารักมากไม่มีสิทธิ์ครับจบแค่ลำดับ2และถ้าหากว่าสมมตินะพ่อแม่เราไม่อยู่แล้วลำดับ3ขึ้นมาได้ไหมไม่ได้ครับโอเคไหมก็คือจะจบแค่ลำดับ1ลำดับ2มีลำดับ1ลำดับใดอยู่ก็จบเท่านั้นแสดงว่าเงิน500,000ที่เอามาแบ่งตอบคุณครูแกงส้มต้องแบ่งออกเป็นกี่กองเนี่ย1 2 3 4 5 6กองด้วยกัน
ทันที่คุณครูแกงส้มสอนไหมโอเคไหมครับแบ่งกันเลยหารท่านเลยเอา500,000ไปหาร6เลยเอาใหม่ครูแกงส้มเปลี่ยนละครเรื่องใหม่อีกสักเรื่องหนึ่งฟังดีๆนะคุณครูแกงส้มเนี่ยเรื่องนี้มีภรรยาโอเคนะมีน้องสาวมีน้องชายแล้วกันแล้วก็มีพี่สาวแล้วก็มีปู่แล้วก็มีตานะมีตาไม่ใช่มีตายมีตาแล้วก็มีใครอีกเอ่ยมีลุงมีน้าตอบคุณครูแกงส้มใครพอเดาถูกบ้างว่าละครเรื่องนี้ใครมีสิทธิ์รับมรดกแน่ๆขอเสียงดังก็คือใครเอ่ยภรรยาลำดับที่หนึ่งฝั่งญาติมีไหมผู้สืบสันดานมีไหมตอบครูแกงส้มไม่มีลำดับที่สองบิดามารดามีไหมก็ไม่มีอีกมีลำดับที่สามเพราะฉะนั้นคนที่มีสิทธิ์ก็คือใครครับน้องชายแล้วจำได้ไหมว่าพอเป็นลำดับ3ครูแกงส้มขีดแบ่งแสดงว่าอะไรครับตัดลำดับ4ลำดับ5ลำดับ6ออกให้หมดเลยเพราะฉะนั้นตอบเป็นครูแกงส้มละครเรื่องนี้ใครมีสิทธิ์รับมรดกบ้างตอบครูภรรยาน้องชายแล้วก็พี่สาวทันไหมทีนี้ฟังคุณครูแกงส้มครับการแบ่งมรดกในลำดับนี้ภรรยาจะได้ครึ่งหนึ่งถ้าเป็นลำดับเกินลำดับ2ไปแล้วนะภรรยาจะได้ครึ่งหนึ่งส่วนน้องชายกับพี่สาวในฐานะที่อยู่ลำดับที่3ได้ไปอีกครึ่งหนึ่งแสดงว่าถ้ามี500,000ภรรยาได้เท่าไหร่ครับตอบครู250,000แล้วน้องชายกับพี่สาวไปแบ่งกันใน250,000นั้นมีกี่คนสมมติว่าครอบครัวนี้ใหญ่มากมี10คน250,000ก็ต้องไปหาร10แต่ครอบครัวนี้เล็กมีแค่น้องชายกับพี่สาวก็ไปหาร2น้องชายบอกว่าเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมเลยอะทำไมอะเราเป็นน้องในไส้อะทำไมเรามีเงินได้น้อยอะเราได้โอกาสได้ตังน้อยอะจากพี่ได้กับจากมรดกพี่อะเราถามจริงๆน้องชายกับพี่สาวมีสิทธิ์ได้มากกว่านี้ไหมคุณครูแกงส้มแอบกระซิบได้ไหมแอบกระซิบได้ไหมอย่าไปบอกใครนะถ้าน้องชายอยากได้เพิ่มถ้าน้องชายอยากได้เพิ่มจริงๆเห็นภรรยาไหมฆ่ามันซะโอเคไหมโอเคไหมเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าไม่มีภรรยาเงิน500,000เนี่ยก็จะเอาไปหารกันในขั้นไหนครับตอบคุณครูขั้น3นั่นเองเด็กๆมาดูโจทย์กลับไปดูโจทย์กันครับตอบคุณครูแกงส้มหลังจากเดชาตายไปแล้วข้อแรกก่อนต้องหันครึ่งก่อนให้กับสินสมรสใช่ไหมครับหันไปแล้ว500,000ถูกไหมเหลือที่จะเอามาคิดในมรดกเท่าไหร่นะครับ500,000ละครเรื่องนี้มีกี่คนครับละครเรื่องนี้มีกี่คนช่วยคุณครูแกงส้มคนที่1คือใครเดชาตายไปแล้วเหลือใครเอ่ยเหลือใครบ้างเร็วคนที่1คือใครสมศรีนี่คือคนที่1นะในฐานะภรรยาคนที่2คือใครใจรักเป็นคนที่2ในฐานะอะไรครับผู้สืบสันดานคนที่3คือใครครับเป็นผู้สืบสันดานและสุดท้ายคือใครครับวีระในฐานะเป็นใครครับแสดงว่าเงิน500,000นี้จะต้องแบ่งออกเป็นกี่ส่วน4ส่วนถ้าแบ่งออกเป็น4ส่วนได้คนละเท่าไหร่ครับ500,000แบ่งออกเป็น4ส่วนได้คนละเท่าไหร่ครับ125,000 บาทจำได้ไหมเงิน1ล้านเนี้ยภรรยาได้ไปเท่าไหร่แล้วแสดงว่าคำตอบของข้อนี้จะต้องตอบข้อไหนครับข้อ2ครับผมเป็นคำตอบที่ถูกต้องคือเราจะต้องเอาเงิน500,000ที่ภรรยาได้รับจากสินสมรสมาบวกรวมกับอะไรครับตัวของมรดกที่ภรรยาพึงจะได้ทันข้อสอบข้อที่5ไหมใช้ระยะเวลานิดนึงแต่เข้าใจนะครับโอเคเนาะไปต่อเราเดินทางไปต่อข้อที่6บ้างครับเด็กๆครับข้อที่6อยู่ในพาร์ทรัฐศาสตร์ครับโจทย์ข้อนี้เนี่ยเด็กๆจะต้องมีความเข้าใจ2เรื่องไฮไลท์ครับเรื่องที่1เด็กๆครับไฮไลท์ครับเรื่องที่1นั่นก็คือเรื่องรูปแบบรัฐและเรื่องที่2ครับที่เด็กจะต้องไฮไลท์นั่นก็คือเรื่องของลักษณะการปกครองครับเด็กๆจะต้องมีความรู้2เรื่องนี้ย้ำใหม่อีกครั้งนะเด็กๆเนี่ยจะต้องมีความรู้2เรื่องนี้ครับประการแรกครับเรื่องรูปแบบรัฐไหนทวนความรู้ม.4 หน่อยเร็วตอบคุณครูแกงส้ม
ประเทศหนึ่งประเทศรัฐหนึ่งรัฐจะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบ 4 อย่างมีอะไรบ้างตอบครูแกงส้มใครพอนึกออกบ้าง1ก็คืออาณาอะไรเอ่ยอาณาเขตดินแดนพื้นที่อันที่2คืออะไรครับประชากรต้องมีคนเนาะ3จะต้องมีอะไรครับรัฐบาลโอ้โหเยี่ยมมากนี่ว่าที่นักรัฐศาสตร์หรือเปล่า4คืออะไรครับสำคัญที่สุดใน4อย่างนี้อันเนี้ยสำคัญสุดไม่มีไม่ได้คำตอบก็คืออำนาจอธิปไตยเพราะว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ยจะเป็นตัวฟ้องถึงเอกราชว่าประเทศนั้นมีไหมอย่างเช่นฮ่องกงเนี่ยมีอาณาเขตมีประชากรมีรัฐบาลแต่ฮ่องกงมีอำนาจอธิปไตยเป็นของตัวเองเปล่าอยู่ภายใต้การคอนโทรลของใครเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเรียกว่าฮ่องกงเป็นประเทศเป็นรัฐตามความหมายทางรัฐศาสตร์ได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นขอย้ำพร้อมๆกันครับสุขุมนวพันธ์องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดของการเป็นรัฐคืออะไรนะครับตอบครูอำนาจอธิปไตยอันนี้คือองค์ประกอบแต่คุณครูแกงส้มจะบอกว่ารัฐเนี่ยมันแบ่งออกเป็นรัฐเดี่ยวกับรัฐรวมครับอีกครั้งนะรัฐเนี่ยที่เราเรียนไปเมื่อกี้เนี้ยมันแบ่งออกเป็นรัฐเดี่ยวกับรัฐรวมคำถามก็คือว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าประเทศนั้นน่ะเป็นรัฐเดี่ยวหรือรัฐรวมดอกจันครับวิธีการเดียวเท่านั้นดูที่จำนวนของรัฐบาลจำนวนของรัฐบาลหากมีรัฐบาลเพียงชุดเดียวเท่านั้นแสดงว่าประเทศนั้นเป็นรัฐเดี่ยวแต่หากประเทศนั้นนะครับมีรัฐบาลกลางและมีรัฐบาลท้องถิ่นด้วยแสดงว่าประเทศนั้นเนี่ยจะเป็นรัฐรวมคำถามครับประเทศไทยเราเป็นรัฐเดี่ยวหรือรัฐรวมรัฐเดี่ยวเพราะว่าประเทศไทยเรามีเพียงแค่รัฐบาลกี่ชุดเท่านั้นชุดเดียวเท่านั้นเป็นเอกรัฐรัฐเดี่ยวเขาเรียกว่าเป็นเอกรัฐคือมีเพียงแค่เอกรัฐเดียวเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าเป็นรัฐรวมจะต้องมีรัฐบาลกลางให้คิดถึงอเมริกามีรัฐบาลกลาง1ชุดกำกับ3กระทรวงหลักก็คือกลาโหมการคลังการทูตดู3เรื่องหลักส่วนที่เหลือให้รัฐบาลท้องถิ่นเป็นคนกำกับดูแลเพราะฉะนั้นวิธีการเดียวเท่านั้นที่จะแยกรัฐเดี่ยวกับรัฐรวมได้คือดูจากจำนวนของรัฐบาลแต่มีข้อสังเกตอื่นๆไหมมีครับให้ข้อสังเกตนะเพื่อแบบครูครับผมมาอยากจะเป็นวิศวกรผมไม่เห็นจะต้องรู้เรื่องนี้เลยแต่ข้อสอบออกเรื่องนี้ผมจะทำยังไงดีครับดูการปกครองฟันธงไปเลยว่าประเทศไหนเป็นเผด็จการประเทศนั้นจะเป็นรัฐเดี่ยวขอถามความรู้นิดนึงเร็วเท่าที่หนูเรียนมาจำได้ไหมเผด็จการมีอยู่กี่แบบ3แบบหลัก1เผด็จการที่โลกใบนี้ไม่มีอยู่แล้วหมดไปกับฝ่ายอักษะในสมัยสงครามโลกครั้งที่2คือเผด็จการแบบไหนเบ็ดอะไรเอ่ยเบ็ดเสร็จฟาสซิสต์มุสโสเลนีนาซีอดอล์ฟฮิตเลอร์แบบนาซีแบบฟาสซิสต์ไม่มีอยู่แล้วแต่แบบที่ยังเห็นอยู่ประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นอยู่ก็คือเผด็จการแบบไหนตอบคุณครูแกงส้มอำนาจนิยมเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเผด็จการทางทหารส่วนบนโลกใบนี้เราเห็นชัดเพื่อนบ้านเราเป็นอยู่นั่นก็คือเผด็จการแบบไหนตอบคุณครูแกงส้มคอมอะไรเอ่ยคอมมิวนิสต์ประเทศที่เป็นอยู่ในแก๊งเผด็จการจะเป็นรัฐอะไรแน่นอนรัฐเดียวส่วนประเทศที่เป็นรัฐรวมมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่าสหรู้จักสหอะไรบ้างตอบครูมาสหรัฐอเมริกาสหภาพอะไรบ้างเลยที่คุณรู้จักในอดีตแต่ทุกวันนี้สหภาพโซเวียตยังมีอยู่ไหมล่มสลายไปตั้งแต่จบสงครามเย็นแล้วใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเป็นต้นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ครูครับผมเวลาไปเที่ยวผมก็เรียกชื่อประเทศเลยผมไม่ได้มาเรียกว่าวันนี้เราจะไปประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้เรียกเต็มมันมีวิธีการอื่นอีกไหมครับจดสูตรประเทศรัฐรวมจดสูตรประเทศรัฐรวมว่าตามครูแกงส้มอิรักสวิตเจนมาเน่อิรักสวิตเจนมาเน่ต่อนะปากีเมกเยอร์เมกานาเดียอาหรับออสเตรียจิเลียซินเวโอเคไหม1 2 3ไปอิรักสวิต
เจนมาเน่ปากีเมกเยอร์เบกานาเดียอาหรับออสเตรียจิเลียซินเวกโอเคตอบคุณครูแกงส้มอีนี้มาจากประเทศอีอะไรอิรักครับผมเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมอะไรเก่าแก่มากๆบาบิโลนเป็นจักรวรรดิอยู่ในเนี่ยอยู่ในแอเรียตรงเนี้ยเมโสนี่คือศูนย์กลางของพื้นที่อารยธรรมเมโสโปเตเมียรัสนี้เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกรัสเซียสวิตเนี้ยเป็นประเทศที่มีเทือกเขาแอลป์สวิตเซอร์แลนด์โอ้โหเป๊ะมากเจนเนี้ยมีที่ราบสูงปาตาโกเนียเตะบอลเก่งมากอาร์เจนตินามาตัวนี้เป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่เป็นรัฐรวมเพราะนั้นมาเลเซียเป็นประเทศเดียวในอาเซียนตอนนี้นะที่เป็นรัฐรวมเนนี้เนอะไรเอ่ยมีเทือกเขาสูงมากหิมาลัยก็คือเนปาลปากีเนี่ยแยกออกมาจากประเทศอินเดียตอนหลังสงครามโลกครั้งที่2ด้วยเหตุผลทางศาสนาปากีสถานอินเดียเขาเป็นพราหมณ์ฮินดูแต่ว่าปากีสถานประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมถัดมาเม็กนี้เป็นศูนย์กลางของอารยธรรมมายาเม็กซิโกเก่งมากเยอร์เนี่ยเคยมีกำแพงเบอร์ลินกั้นเยอรมนีเมกาง่ายเลยคืออะไรเร็วสหรัฐอเมริกานาตัวนี้อยู่ตอนบนของอเมริกาแคนาดาเดียนี้คืออะไรเอ่ยอินเดียที่พูดมานี่เป็นรัฐเดียวหรือรัฐรวมรัฐรวมอาหรับคืออะไรสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ออสนี่คืออะไรดินแดนจิงโจ้ออสเตรเลียเขามีเผ่าพื้นเมืองคือเผ่าอะไรนะอบอริจินเตรียนี่คืออะไรเอ่ยออสเตรียจิเลียล่ะไนจีเรียซิลล่ะบราซิลแล้วเวล่ะมีน้ำตกที่สูงที่สุดในโลกเวเนซุเอลาน้ำตกที่สูงที่สุดในโลกคือน้ำตกอะไรแองโจโอเคตราบที่ยังมีช่องทางให้รอดไปได้จงก้าวต่อไปจินตนาการเป็นรากของความฝันการลงมือทำเป็นฐานของความจริง2ประโยคที่พี่เอพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับมาจากหนังสือเล่มนี้ครับ2แขนที่กอดโลกเดี๋ยวเราต้องมาถามอาจารย์ว่าทำไมต้อง2แขนที่กอดโลกครับอาจารย์หนังสือเสริมกำลังใจชุดที่5ของคุณวินเลวารินนะคะ2แขนที่กอดโลกจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงว่ากอดโลกเราอยู่ในโลกแต่ว่ากอดโลกเนี่ยมันคืออยากจะอยู่ในโลกนี้อยากอยู่ในโลกอย่างมีความสุขค่ะหนังสือให้กำลังใจค่ะทำไมอาจารย์ถึงเลือกหนังสือเล่มนี้มาในวันนี้ครับค่ะหนังสือชุดกำลังใจเสริมกำลังใจชุดที่5ของคุณวินเลวารินนะคะถ้าเกิดเราจะพูดถึงผู้เขียนเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลซีไรท์ถึง2 ครั้งฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาจะมีมุมมองในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการหักมุมนะคะยกตัวอย่างเช่นหนังสือเรื่องประชาธิปไตยบนเส้นขนานค่ะก็เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลเป็นนวนิยายที่ได้รับรางวัลถ้าเกิดชื่อหนังสือเล่มนี้คงจะพวกคอนักอ่านคงจะไม่มีใครไม่รู้จักใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยเรื่องลักษณะนี้มันจะเป็นเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันให้คนที่มีชีวิตอยู่แล้วก็รักโลกนะคะรักที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขในการดูแลในเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องของธรรมชาติในเรื่องของสัตว์และการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ครับที่ผมอ่านมาเนี่ยคร่าวๆที่ผมชอบอย่างเช่นตอนหนึ่งที่เป็นเรื่องของตอนที่ชื่อว่ามาราธอนเนี่ยเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเปรียบเทียบว่าเด็กผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้แล้วก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจว่าตัวเองไม่สามารถทำได้อะไรเงี้ยทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยคุณวินเนี่ยได้พยายามนำเสนอว่าจริงๆชีวิตเราแข่งขันตั้งแต่ปฏิสนธินะครับแล้วก็สู้แล้วก็มาตลอดมันไม่ได้ประสบความสำเร็จด้วยการสอบเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเดียวนะฮะแล้วก็เปรียบเสมือนกับว่าเปรียบเทียบว่าเป็นการแบบวิ่งมาราธอนถ้าเกิดว่ามีคนนำเราไปเนี่ยแต่เรายังวิ่งอยู่เนี่ยเราก็ชนะแล้วเราชนะตัวเองว่าเราดูว่าวิธีการวิ่งของเราเนี่ยทำอย่างไรให้เราไม่สะดุดล้มคือมันเป็นความคมในเรื่องจริงที่เขาหยิบมาจุดเด่นของคุณวินเรียวลินก็คือเรื่องของการใช้ภาษาเขาบอกว่าคุณวินเนี่ยใช้ภาษาเหมือนกับเป็นนายของภาษาก็คือควบคุมภาษาให้สละสลวยมีภาษาวรรณศิลป์นะคะที่จุดเด่นของเรื่องหนังสือเล่มนี้ก็คือการใช้ภาษาขยายของอาจารย์ก็คือเมื่อไหร่ที่มีใครได้อ่านวางไม่ลงแน่นอน อีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้าใครได้อ่านหนังสือของคุณวินแล้วเนี่ย
จะต้องตามไปอ่านเล่มอื่นๆอีกค่ะ อ่า ค่ะ คนที่จะเป็นนัก นักเขี เขี ย ย น นได้ต้องเป็นนักอ่านก่อนค่ะ อืม นักเรียนก็เหมือนกันนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะเป็นนักเขียนก็ต้องมีคลังคำของการอ่านสะสมไว้มากๆค่ะ มากพอที่จะดึงลิ้นชักของคำในสมองเนี่ยมาใช้กับผลงานของตัวเอง อย่างน้อยๆเนี่ยค่ะการเป็นนักเขียนเบื้องต้นหรือเป็นนักเขียนน้อยสำหรับวัยเด็ก ครับ ก็สามารถฝึกได้ค่ะ ผมว่าแสดงว่าหนังสือเล่มนี้ถ้าได้อ่านเนี่ยเหมือนกับจะได้การเรียนการสอนให้เป็นนักเขียนไปในตัวเลย จากคำที่คุณวินได้เขียนเอาไว้ ใช่ค่ะ เราจะส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน ครับ พอรักการอ่านเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็อยากจะเป็นนักเขียน อืม ค่ะ หนังสือเล่มนี้ผู้เขียนมีการนำเสนอรูปแบบไหนครับ ค่ะหนังสือเล่มนี้คุณวินเลียววารินนะ ครั คะ บ ได้นำเสนอโดยรวบรวมบทความ 49 บทความ ครับ ทั้งหมดนะคะ ก็เป็นบทความสั้นๆที่จะให้ผู้อ่านได้อ่านได้อย่างแบบว่าไม่น่าเบื่อนะคะ ครับ แล้วคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้จบหรือน้องอ่านจบแล้วเนี่ยน้องๆจะได้อะไรจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ ถึงแม้ว่าการนำเสนอเนี่ยจะเป็นเรื่องของชีวิตปกติที่เราอยู่ในสังคมนะคะ แต่ว่ามุมมองของคุณวินเดียววารินเนี่ยค่ะจะทำให้เรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ แล้วก็สร้างกำลังใจให้กับคนในสังคมนะคะมีชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและเรื่องต่างๆ เหล่านี้ค่ะ ส่วนประเด็นเรื่องรูปแบบการปกครองเด็กๆจดบนจอครับ รูปแบบการปกครองอะครับคุณครูแกงส้มจะบอกกับเด็กๆว่า หลักๆบนโลกใบนี้ก็จะมีการปกครองแบบคนเดียวมีอำนาจ ก็เช่นเผด็จการเช่นสมบูรณาญาสิทธิราชย์ทุกวันนี้โลกเรายังมีสมบูรณาญาสิทธิราชย์อยู่ไหมครับ มีในอาเซียนเช่นประเทศอะไรเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์ประเทศอะไรเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์ปกครองด้วยระบบกษัตริย์และกษัตริย์เป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในรัฐบรูไนดารุสสลาม แบบกลุ่มคนจริงๆคอมมิวนิสต์เป็นเผด็จการแบบหนึ่งแต่ครูแยกออกมาเป็นกลุ่มคนเพราะว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นคณะคณะธิปไตยก็เป็นคณะอภิชนาก็เป็นคณะส่วนการปกครองโดยประชาชนเสียงข้างมากก็คือการปกครองแบบไหนตอบครูประชาธิปไตยแต่ว่าประชาธิปไตยในโลกใบนี้มีอยู่กี่แบบ3แบบที่1แบบอังกฤษคือแบบไหนครับแบบรัฐสภาซึ่งประเทศไทยเราเป็นแบบรัฐสภาบ้านเราเป็นประชาธิปไตยแบบรัฐสภาแบบที่2เป็นแบบประธานาให้ทายใครเป็นต้นแบบอเมริกาเก่งมากและแบบที่3คือแบบกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดีใครเป็นต้นแบบประเทศที่แบบมีการปฏิวัติแบบรุนแรงเพื่อเรียกร้องความเท่าเทียมฝรั่งเศสเพราะนั้นแบบรัฐสภาอังกฤษจะเป็นต้นแบบแบบประธานาธิบดีอเมริกาจะเป็นต้นแบบแบบกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสเป็นต้นแบบนี่มันคือเรื่องรูปแบบการปกครองแต่โจทย์ข้อนี้เขาเอา2เรื่องมารวมกันเพราะฉะนั้นวิธีการคือเด็กๆครับเราจะแยกก่อนเรื่องรูปแบบรัฐเราจะแยกก่อนเรื่องรูปแบบรัฐหารัฐรวมให้ครูหน่อยหารัฐรวมในตัวเลือกให้ครูหน่อยว่าจากตัวเลือกข้อไหนเป็นรัฐรวมลองบอกครูเร็วในประเทศเนี่ย10 ประเทศที่อยู่ใน5ช้อยนี้ประเทศไหนเป็นรัฐรวมแน่ๆออสเตรเลียเป็นรัฐรวมแต่นิวซีแลนด์อยู่ในสูตรเปล่าไม่เป็นรัฐเดี่ยวเพราะฉะนั้นข้อแรกก่อนมันไม่คล้ายคลึงกันและเรื่องรัฐเราตัดออกก่อนได้เลยข้อไหนอีกเป็นรัฐรวมครับมาเลเซียเป็นรัฐรวมอินโดนีเซียอยู่ในสูตรไหมไม่ตัดออกเลยครับเพราะอินโดนีเซียเป็นรัฐเดียวตอนนี้ที่เราเห็นอยู่บนจอตอนนี้เด็กๆครับเรื่องรูปแบบรัฐคล้ายคลึงกันแล้วเราก็ต้องไปหาเรื่องรูปแบบการปกครองคุณครูให้โฟกัสที่บรูไนตอบคุณครูแกงส้มบรูไนมีการปกครองแบบไหนตอบครูสมบูรณาญาสิทธิราชย์คำถามคือสิงคโปร์เป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือเปล่าตัดทิ้งครับเห็นไหมเริ่มตัดได้ยังทีนี้เหลือ1กับ2เหลือ1กับ2คิดว่าทั้งเรื่องรูปแบบรัฐและเรื่องรูปแบบการปกครอง1หรือ2เป็นคำตอบของข้อนี้เด็กๆตอบ1หรือ2ขอเสียงดังตอบ1หรือ2
เฉลยต้องตอบข้อที่ 2 ครับทำไมไม่ตอบ1อ่ะเพราะว่าเวียดนามมีการปกครองแบบไหนเร็วคอมอะไรเอ่ยที่เราท่องไปไงมีอยู่5ประเทศใช่ปะส่วนกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นประชาธิปไตยนะแบบรัฐสภาคล้ายประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้เนี่ยจะต้องตอบข้อที่ 2ทันไหมครับทันเนาะเข้าใจที่คุณครูแกงส้มสอนไหมโอเคนะต่อนะไปดูต่อครับข้อถัดมาข้อที่ 7 ครับ 7 เป็นพาร์ทเศรษฐศาสตร์แล้ว7เป็นพาร์ทเศรษฐศาสตร์แล้วเด็กๆเคยได้ยินโครงการนี้ไหมโครงการประกันราคาข้าวเคยได้ยินไหมครับเคยไหมเคยใช่ไหมครับเคยได้ยินคำว่าโครงการรับจำนำข้าวไหมครูมีคำถาม1คำถามทั้งในห้องสดและทางบ้านลองตอบสิครับว่าทั้ง2โครงการนี้เป็นการช่วยเหลือใครใช่เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรโอเคคำถามถัดมาโครงการ2โครงการนี้ใครเป็นคนช่วยเหลือรัฐบาลเป็นคนช่วยเหลือรัฐเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรคำถามทำไมต้องไปช่วยแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยราคาผลผลิตเนี่ยมันดีหรือไม่ดีไม่ดีรัฐบาลก็เลยต้องเข้าไปทำไมครับไปช่วยซึ่งคุณครูแกงส้มจะบอกว่าหากมีรัฐบาลเข้าไปช่วยเนี่ยเด็กๆจะสามารถเจอรูปแบบวิธีการนี้ในระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมได้ไหมไม่ได้เพราะว่าทุนนิยมใครจะมีบทบาทแบบ 100% รัฐหรือประชาชนเพราะฉะนั้นแล้วไอการช่วยแบบนี้จะไม่เจอเลยในระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเพราะทุนนิยมเน้นประชาชนแบบ 100% เด็กๆจะเจอวิธีการรัฐเข้าไปช่วยแบบนี้ได้ในระบบเศรษฐกิจที่มีรัฐเข้าไปได้เช่นผสมเช่นอาจจะเป็นสังคมนิยมแต่หลักๆแล้วจะไม่เจอในทุนนิยมทีนี้คุณครูแกงส้มก็เลยมาชวนคุยครับเด็กๆครับจำนำข้าวกับประกันราคาข้าวแตกต่างกันยังไงเด็กๆดูบนจอก่อนโดยปกติเนี่ยเวลาราคาในตลาดเนี่ยครับมันจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้อิงตามกลไกราคามันก็จะมีคำนี้เข้าไปเกี่ยวข้องซึ่งวันนี้คุณครูไม่ได้สอนแต่คุณครูจะพูดถึงเรื่องการเข้าไปแทรกแซงราคาของรัฐและสามารถทำได้2วิธีการหลักนั่นคือ 1. กำหนดราคาขั้นสูงและ 2. กำหนดราคาขั้นต่ำครูให้ทายเรื่องเกี่ยวกับโครงการจำนำข้าวเรื่องเกี่ยวกับโครงการประกันราคาน่าจะเกี่ยวกับการกำหนดราคาขั้นสูงหรือขั้นต่ำครูแกงส้มช่วยเด็กๆครับนั่งตัวตรงเต็มบรรทัดแล้วเตรียมตัวตอบครูขอกำหนดราคาขั้นสูงห้ามสูงกว่านี้นะครูขอกำหนดราคาขั้นสูงห้ามสูงกว่านี้นะตอบคุณครูแกงส้มแปลว่าราคาเดิมเนี่ยมันทำไมเกินไปมันสูงเกินไปใครไม่ชอบราคาสูงประชาชนแสดงว่ากำหนดราคาขั้นสูงเป็นนโยบายช่วยผู้บริโภคครับจดก่อนกำหนดราคาขั้นสูงเนี่ยเป็นนโยบายช่วยผู้บริโภคซึ่งครูจะยังไม่พูดในวันนี้แต่วันนี้คุณครูจะพูดเรื่องการกำหนดราคาขั้นต่ำเพราะเมื่อครูกำหนดราคาขั้นต่ำคุณครูแกงส้มจะบอกว่าอย่าต่ำกว่านี้นะถ้าครูบอกว่าอย่าต่ำกว่านี้นะแปลว่าราคาเดิมทำไมเกินไปต่ำเกินไปแล้วราคาที่ต่ำใครไม่ชอบเกษตรกรเพราะฉะนั้นเรากำลังจะพูดถึงเรื่องการกำหนดราคาขั้นต่ำถ้าเข้าใจหลักการครูขอพลังเสียงในการตอบได้ไหมเตรียมตัวตอบกำหนดราคาขั้นต่ำแปลว่าราคาเดิมทำไมเกินไปตอบคุณครูแกงส้มต่ำเกินไปราคาที่ต่ำเกินไปใครเดือดร้อนใช่เกษตรกรชาวนาเดือดร้อนหุดเป๊ะมากเนี่ยแม่นมากนะเนี่ยแสดงว่าเรียนแล้วเข้าใจถัดมาพอเกษตรกรชาวนาเดือดร้อนรัฐจึงต้องเข้าไปกำหนดอะไรใหม่สุดๆแล้วไอ้ราคาใหม่ที่กำหนดเนี่ยมันต้องทำไมหรอราคาเดิมมันต่ำไปแปลว่าราคาใหม่ต้องทำไมสุดๆทีนี้ค่อยๆคิดพอราคาสูงขึ้นหนูคิดว่าใครชอบชาวนาชอบและเมื่อชาวนาชอบชาวนาเนี่ยจะแห่ออกมาทำไม
เอามาขายคำถามในเศรษฐศาสตร์เนี่ยคำว่าขายเนี่ยมันคืออุปสงค์หรืออุปทานใช่เพราะฉะนั้นอุปทานก็จะมากคนออกมาขายมากเราเรียกคนขายนี้ที่มากเนี้ยเรียกภาวะนี้ว่าภาวะอุปทานส่วนเกินคือแห่มาขายกันเยอะไงอุปทานส่วนเกินก็คือแปลว่าซัพพลายคือคนขายมากกว่าใครคนซื้อเฮ้ยเด็กๆครับคนขายมากกว่าคนซื้อตอบเป็นครูแกงส้มค่อยๆคิดคนขายมากกว่าคนซื้อของจะเหลือหรือของจะขาดสุดๆแปลว่าของเหลือเพราะฉะนั้นอุปทานส่วนเกินคือภาวะของล้นตลาดและเมื่อของล้นตลาดแบบนี้รัฐปล่อยได้เปล่าไม่ได้รัฐก็ต้องเข้ามาจัดการใช่เปล่าและเข้ามาจัดการด้วยวิธีการรับซื้อเองหรือไม่ก็จ่ายเงินชดเชยซึ่งเด็กๆครับรับซื้อเองรับซื้อเองมันคืออะไรเอ่ยมันก็คือโครงการดังๆก็คือโครงการจำนำอะไรเร็วที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้เพราะฉะนั้นจำนำข้าวรัฐอยู่ในฐานะผู้ซื้อสินค้าเองแล้วทำไมครับเอาไปขายต่อแต่ถ้าการจ่ายเงินชดเชยมันคือโครงการอะไรครับประกันราคาหมายความว่ายังไงตัวอย่างเช่นสมมุติว่ารัฐออกบอกว่าเนี่ยข้าวเนี่ยในยุคของรัฐนี้นะจะต้องได้ไม่ต่ำกว่า 14,000 สมมุติต่อตันชาวนาเอาไปขายได้10,000โอเคไม่ต้องเสียใจมาขายผมเดี๋ยวผมให้ 14,000อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าวิธีการจำนำข้าวแล้วรัฐก็จะเอาข้าวเนี้ยไปขายต่อแต่ถ้าหากว่าเป็นประกันราคาผมสัญญาว่าจะทำไมครับจะต้องขายได้ไม่ต่ำกว่า 14,000ผลปรากฏว่าชาวนาเอาไปขายจริงได้10,000รัฐจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง 4,000 ให้อันนี้เขาเรียกว่าโครงการประกันราคากวาดสายตาดูโจทย์ข้อ 7ทั้งประกันราคาข้าวและโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันเหมือนกันในเรื่องไหนหรอครับรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยชาวนาเนี่ยด้วยการประกันราคาข้าวด้วยการทำไมเอ่ยด้วยการรับซื้อข้าวจากชาวนาเนี่ยมันเหมือนกันในเรื่องไหนหรอครับผมมันเหมือนกันในเรื่องไหนมาดูข้อที่ 1ถามว่ามันทำให้อุปทานของข้าวเปลือกคนขายข้าวเปลือกก็คือชาวนาเนี่ยลดลงไหมไม่น่าเกี่ยวข้อ 2มันทำให้คนซื้อข้าวถ้ารัฐทำโครงการนี้แล้วมันทำให้คนซื้อข้าวเนี่ยซื้อในราคาสูงขึ้นไหมก็ไม่ข้อ 3เมื่อรัฐรับซื้อข้าวชาวนาหรือรัฐประกันราคากับชาวนาแล้วมันทำให้ความเสี่ยงของรายได้ของชาวนาเนี่ยลดลงใช่ไหมใช่มันทำให้ความเสี่ยงคือชาวนาจะมีรายได้ที่มั่นคงขึ้นเฮ้ยข้อนี้น่าสนใจข้อ 4มันทำให้รัฐบาลต้องทำหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางใช่ไหมมันอาจจะใช่ในมิติของการจำนำข้าวแต่มันไม่ใช่ในมิติของการประกันราคาเพราะฉะนั้นแล้วถ้าดูจากข้อ 5มันคือเรื่องเกี่ยวกับการันตีเมื่อมีผลเสียหายจากภัยธรรมชาติคำตอบของข้อนี้ควรจะต้องตอบข้ออะไรครับข้อ 3เป็นคำตอบที่ถูกต้องนักเรียนข้อสอบระดับ A level จะยากประมาณนี้นะเด็กๆจึงต้องเข้าใจแบบถึงแก่นจริงๆนะครับผมไปดูต่อข้อถัดมาข้อที่ 8โจทย์ถามว่าข้อนี้เนี่ยมีโอกาสเจอในข้อสอบปีนี้เลยนะคุณครูแกงส้มเนี่ยเก่งข้อสอบมาให้ข้อนี้ไม่ใช่ข้อสอบเก่าแต่เป็นข้อสอบใหม่ที่คุณครูแกงส้มเก่งไว้ให้ว่าอาจจะต้องเจอใน A level โจทย์ถามว่าการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำให้สูงขึ้นเป็นวันละ450 บาทมันก่อให้เกิดผลดีต่อสังคมอย่างไรข้อแรกก่อนเด็กๆค่อยๆตอบนะเด็กๆคิดว่าการกำหนดให้ค่าจ้างเป็นวันละ450 บาทเนี่ยทำไมรัฐบาลเนี่ยกำหนดแบบนี้แสดงว่ารัฐบาลเนี่ยเห็นว่าคนที่เป็นลูกจ้างเนี่ยได้ค่าตอบแทนมากหรือน้อยเขาเลยกำหนดให้มันทำไมให้มันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนี้เขาเรียกว่าวิธีการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำเด็กๆขึ้นหัวข้อนี้ก่อนหามุมตรงไหนก็ได้แล้วขึ้นหัวข้อกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำแล้วครูขอพลังเสียงจากเด็กๆในห้องนี้ช่วยครูแกงส้มนะเริ่มกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำแปลว่าค่าจ้างเดิมทำไมเกินไป
ใช่ มันน้อยไป มันต่ำไปโอ้ยเด็กห้องนี้จะกลายเป็นกูรูเศรษฐศาสตร์เลยเนี่ยดูโต้ตอบแบบเสียงดังมากทางบ้านตอบได้กันหรือเปล่าแต่ว่าในห้องสดเนี่ยตอบได้เสียงดังมากพอนี้ค่าจ้างต่ำเกินไปเนี่ยใครเดือดร้อนประชาชนคือใครที่ได้รับลูกจ้างใช่ไหมลูกจ้างหรือคนที่เป็นแรงงานเดือดร้อนได้หมดจะตอบลูกจ้างก็ได้แรงงานก็ได้ทีนี้พอแรงงานเลือกลูกจ้างเดือดร้อนเนี่ยรัฐจึงต้องเข้ามากำหนดอะไรใหม่ค่าจ้างใหม่แล้วไอ้ค่าจ้างใหม่เนี่ยมันต้องทำไมเยี่ยมครับมันต้องสูงขึ้นคำถามพอค่าจ้างสูงขึ้นใครชอบลูกจ้างชอบหรือนายจ้างชอบถูกไหมลูกจ้างต้องชอบคุณมีคำถามน้องๆตรงกลางน้องๆด้านหลังน้องๆด้านหน้าครับลูกจ้างเนี่ยที่เขาไปทำงานเนี่ยเขาไปซื้อแรงงานหรือเขาไปขายแรงงานแล้วเรียนกับครูไปแล้วเมื่อกี้นี้ขายนี่อุปสงค์หรืออุปทานอุปทานเพราะฉะนั้นคนก็เลยแห่ไปทำงานกันเยอะเพราะรู้สึกว่าค่าจ้างมันสูงขึ้นมันเลยเกิดภาวะอุปทานแรงงานส่วนเกิน1คนอยากไปทำงานกันเยอะขึ้นและ2คนที่เป็นผู้ซื้ออุปสงค์แรงงานคือคนซื้อแรงงานคือนายจ้างเนี่ยอาจจะซื้อแรงงานไม่ไหวเพราะว่าค่าจ้างมันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสิ่งที่รัฐบาลจะทำเมื่อขึ้นค่าแรงขั้นต่ำรัฐบาลอาจจะต้องไปช่วยเหลือคนที่เป็นนายจ้างทีนี้คำถามก็คือว่าเมื่อเกิดภาวะอุปทานแรงงานส่วนเกินตอบให้คุณครูแกงส้มชื่นใจหน่อยเร็วมันคือภาวะคนงานทำไมล้นตลาดและเมื่อคนงานล้นตลาดมันก็คือปัญหาการว่างอะไรเนี่ยคือสิ่งที่รัฐต้องระวังครูย้ำเลยว่านี่คือสิ่งที่รัฐต้องระวังและเมื่อเกิดปัญหาการว่างงานรัฐจะปล่อยให้คนว่างงานกันเยอะในประเทศเราได้ไหมรัฐก็ต้องเข้าไปช่วยด้วยวิธีไหนจัดหางานให้คนงานทำเช่นอาจจะสร้างงานด้วยการเปิดโรงเรียนฝึกอาชีพตัดผมแถวนี้มีไหมโรงเรียนฝึกอาชีพตัดผมแถวนี้มีไหมสอนทำเบเกอรี่สอนทำเป็นอะไรนวดแผนไทยอย่างเงี้ยครับเป็นต้นหรืออาจจะต้องหาบริษัทไหมมาเปิดเป็นในฮอลล์เพื่อมารับสมัครคนที่ว่างงานอย่างเงี้ยเป็นต้นเขาเรียกว่าจัดหางานให้คนงานทำเด็กๆดูโจทย์ข้อนี้ครับข้อ8ครูเล่าคอนเซปต์ทั้งหมดแล้วเด็กคิดว่าอันนี้ครูแกงส้มพูดถึงในมุมดีก่อนเด็กๆคิดว่าในมุมดีเนี่ยพอค่าจ้างมันสูงขึ้นแล้วมันเกิดผลดียังไงเด็กๆคิดว่ามันเกิดผลดีไงข้อ1การลงทุนในต่างประเทศนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีไหมไม่ดีนะเพราะว่าเงินจะหมุนเวียนในประเทศเราทำไมน้อยลงเรื่องที่ดีมันควรจะเป็นเรื่องไหน2 3 4หรือ5ตอบข้ออะไรครับข้อ2ครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะว่าประชาชนก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนั่นเองเด็กๆเข้าใจข้อที่8ไหมครับเข้าใจนะครับเราไปลุยต่อข้อที่9ครับข้อที่9โจทย์ถามว่าการเพิ่มขึ้นในข้อใดต่อไปนี้ทำให้ปริมาณเงินในประเทศขยายตัวโอเคปริมาณเงินนะในประเทศขยายตัวเด็กๆคิดว่าขยายตัวเป็นเรื่องดีไหมดีนะขยายตัวเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าขยายตัวมากเกินเด็กๆคิดว่าไงให้เด็กๆคิดถึงเรื่องลูกโป่งสมมุติว่าลูกโป่งเนี่ยมีลมเข้าไปในลูกโป่งดีไหมดีแต่ถ้าลูกโป่งมีลมเยอะเกินลูกโป่งจะทำไมใช่แล้วการที่เงินเนี่ยเข้าไปในลูกโป่งเยอะมากเกินไปครับเราเรียกภาวะนี้ว่าภาวะเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นการทำให้ลูกโป่งขยายตัวเป็นเรื่องดีแต่เฟ้อที่ดีเด็กๆจดครับการเฟ้อแบบดีจะต้องเฟ้ออยู่ที่ไม่เกิน 5% เท่านั้นการเฟ้อที่ดีจะต้องเฟ้อไม่เกิน 5% เท่านั้นหากเฟ้อที่ช่วง 5-20%เฟ้อระดับปานกลางเนี่ยหนูจะรู้สึกว่าของทำไมแพงส่วนถ้าหากว่าเฟ้อเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่มันมากกว่า 20% เนี่ยอันเนี้ยอาจจะเกิดศึกสงครามหรืออาจจะเกิดปัญหาได้ถ้าเฟ้อมากเกินลูกโป่งพองมากเกินการแก้ต้องทำยังไงให้ทายหากลมที่เข้าไปในลูกโป่งมันคือเงินสมมตินะลมที่เข้าไปในลูกโป่งคือเงินแสดงว่าเราจะแก้ทำให้ลูกโป่งแฟบลงเนี่ยเราต้องเอาอะไรออก
เราต้องเอาลมออกเราต้องเอาเงินออกจากลูกโป่งแล้วคนที่จะเอาเงินออกจากลูกโป่งได้ให้ทายมีกี่คนมี2คนเท่านั้น1คือใครธนาคารและ2คือใครถูกต้องและถ้าธนาคารทำเราจะเรียกนโยบายนั้นว่านโยบายการเงินถ้าธนาคารทำเรื่องเงินจึงเป็นเรื่องของธนาคารแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลทำเนี่ยจะต้องเป็นนโยบายการอะไรตอบคุณครูการคลังครูให้ทายครับครูถามแล้วตอบคุณครูแกงส้มว่าใครทำ1เพิ่มดอกเบี้ยลองตอบทันเร็วธนาคารหรือรัฐเพราะว่าเรื่องดอกเบี้ยเป็นหน้าที่รับความรับผิดชอบของใครธนาคารอย่างเงี้ยดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเงินโอเคไหมเอาใหม่ภาษีเป็นเรื่องของการเงินหรือการคลังเพราะว่าใครเป็นคนทำเก่งมากเมื่อหลักการเป็นแบบนี้ครูยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะแต่คำถามก็คือว่าการเพิ่มขึ้นของข้อไหนมันทำให้ปริมาณเงินเนี่ยเหมือนลูกโป่งเนี่ยมันค่อยๆขยายตัวขึ้นมันต้องเป็นการเพิ่มขึ้นของอะไรที่ทำให้ลูกโป่งเนี่ยเกิดการขยายตัวขึ้นคำถามค่อยๆคิดดูข้อ1ถ้าเราเพิ่มดอกเบี้ยเงินฝากคนอยากถือเงินไหมตอบเสียงดังถ้าเราเนี่ยเพิ่มดอกเบี้ยเงินฝากคนอยากถือเงินในมือไหมอยากทำไมเอาไปฝากแสดงว่าลูกโป่งมันจะทำไมแฟบไม่น่าใช่ลองกวาดสายตาดูดีๆ2 3 4 5การเพิ่มขึ้นของอะไรที่มันจะทำให้ลูกโป่งเนี่ยดูขยายตัวถ้าเรานำเข้าสินค้าเด็กๆเราเอาซื้อของเขาเนี่ยเงินในลูกโป่งเรามันก็จะออกไปใช่ป่ะเพราะเราเอาเงินออกไปนอกประเทศใช่ป่ะตัดออก3 4 5ฟันธงข้อนี้ตอบอะไรครับข้อ3เป็นคำตอบที่ถูกต้องเยี่ยมมากเด็กๆเข้าใจเรื่องนี้ไหมเด็กๆเข้าใจเรื่องนี้นะครับโอเคเนาะข้อที่10ครับกวาดสายตาดูเลยแล้วครูไม่พูดเยอะขีดเส้นใต้โถโหลโปตี้โถโหลโปตี้คืออาณาจักรอะไรทวารวดีคำตอบของข้อนี้ก็คือข้อที่1เขียนชื่อบันทึกของชาวจีนนิดนึงละโวคนจีนเรียกว่าหลอหูตามพระลิงคนจีนเรียกว่าตั้นมาลิงศรีวิชัยคนจีนเรียกว่าซิลิโฟซิโอเคไหมส่วนฮาลิพุนชัยคนจีนเรียกว่าหนีหวังก๊กเนี้ยแปลว่าใครดูแลหนีหวังผู้หญิงดูแลและผู้หญิงที่ว่าก็คือพระนางอะไรเอ่ยจามเทวีโอเคป่ะนิดนึงผังเมืองทวารวดีเป็นแบบวงรีแล้วก็มีวงกลมให้เห็นแต่พอเป็นละโวเนี่ยผังเมืองจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมหลักฐานสำคัญของทวารวดีคือทำมาจากกับอะไรหมอกกวางหมอกทำมาจากของแท้ต้องมีกี่ซี่8ซี่พอเพราะว่าธรรมะสูงสุดก็คืออะไรครับมรรคมีองค์8นั่นเองวันนี้เราเรียนเรื่องหลักๆเลยก็คือเศรษฐศาสตร์นะครับเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันแล้วก็เฉลยนะครับสามารถดูได้นะครับใน www.etvthai.tv นะครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ในเว็บบอร์ดนะครับในกระดานบอร์ดนะครับของ www.etvthai.tv เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้คุณครูแกงส้มนะครับลาไปก่อนสวัสดีเด็กทุกคนครับสวัสดีครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไปแล้วนะครับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับหรือว่าอยากที่จะไปทบทวนนะครับก็ง่ายมากๆเลยครับเข้าไปดูที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็ห้ามลืมเลยนะครับไปกดติดตามที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่เมาส์ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับก็อยู่ในขอบของการให้กฎหมายเขียนไว้กฎหมายเขียนให้คุณมีหน้าที่แบบนี้ก็ต้องปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของกรอบกฎหมายเพราะนิติบุคคลไม่ใช่คนนะฮะนิติบุคคลไม่ใช่คนแต่กฎหมายสมมุติเราสอบชิงทุนติดแล้วเราจะไปเรียนตอนไหนครับก็จะไปเรียนช่วงปิดเทอมกี่วันกี่เดือน1 เดือนเต็มค่ะ1 เดือนเต็มเลยก็ถือว่าได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเที่ยวด้วยเนาะแล้วก็ได้ไปใช้ภาษาที่แบบว่าเราเรียนมาเนี่ยเราก็จะได้ไปใช้จริงที่บ้านเมืองเขาด้วยเนาะนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับในการสอบด้วยเข้าจุฬานะครับผมแล้วก็ทำอาชีพในฝันให้ได้นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณครับ